ไปดิวะพร้อมผมอยากมารายการนี้มากเลยพี่ดูป่ะ ใช่เหรอ มันดูเป็นดาราดีอะดูแบบว่าเนี่ยเรามีชื่อเสียงแล้วเว้ยพวกเรามีชื่อเสียงกันแล้ว แบบว่าได้ออกทีวีอ่ะ ผมอยากมามากเลยอะผมหาวิธีนั่งกับดาราก่อนนะนี่ผมไม่อยากรู้เลยว่าพี่จะขับไปไหนกันเนี่ย นี่กูวนอยู่แถวนี้แหละกูวนอยู่แถวนี้แหละ ยกเว้นจะให้ไปส่ง แต่กูไม่ไปส่งบ้านมึงนะไอ้เฮียไกลมากไอ้สัตว์ บ้านอยู่ไหนอะ กูเคยไปไอ้เฮีย ครับ อ๋อไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอก ไอ้เฮียตอนแม่งส่งโลมาแล้วกูขับเข้าไปก่อนถึงไอ้เฮียมันมีสตูอยู่แถวนี้จริงๆเหรอวะไอ้เฮียแม่งเปี่ยวมากไอ้สัตว์ไปดึกๆคือกูกูอ่ะ ต่างจังหวัดเนี่ยหลุดตรงนี้ไปคือต่างจังหวัดเลยบ้านผมอะ น้องที่ออฟฟิศผมอ่ะมันอยู่ทำงานจนดึกมันยังไม่กล้ากลับหอมันเลย มันบอกมันกลัวผีมันก็อยู่จนเช้าลงค่อยกลับ ถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าวมีแต่ทุ่งนาเต็มไปหมด แต่ว่าแถวนั้นราคาดีหรือเปล่า ดีครับดี ใช่ ครั ปะ บยังถูกอยู่ยังถูก ยัง อ ไม่ ยู่ แพงตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างวะ ตอนนี้ผมกำลังนั่งท่าดาราแบบว่าเท่ กำลังซิครับพี่ จะต้องเรียนรู้กันว่ะ ไหนขอดูท่าหน่อย ๆนี่ครับแบบว่าโชว์นาฬิ คุ กา ณหญิง โช คุณ ว์ นายคุณชายคุณมากเลยอ่ะใช่ โพสต์แบบนายแบบเลย ตอนนี้ก็มีช่องแล้วครับพี่ช่องโอฮาน่าที่เป็นหลักๆเลยแล้วก็มีช่องส่วนตัวของแต่ละคนกันไป ครับ พี่มีนทำช่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ช่องไม่ค่อยได้ทำแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่ทำแบรนด์เสื้อผ้าครับ ร้านเสื้อผ้า ใช่ครับเดอะมินคอลเลคชันนะฮะ แล้วก็เล่นโป๊กเกอร์ เล่นโป๊กเกอร์ด้วยวันนี้ผมเจอพี่ที่ไต้หวัน อ๋อเหรอ ใช่ครับ เอาไปแข่งเหรอ ถ้าไม่อยู่ดีถึงเล่นโป๊กเกอร์คือ เขา ชอบอ มี ยู่ ไป แล้ว แข่งนี่คือมีสปอนเซอร์ป่ะหรือว่าไปเองเลย เนี่ยไปกับเทนหน้าตักเลยแหละ ใช่ครับ อ๋อเหร เพ อ ราะผมว่าไม่ได้เชิงไปแข่งเขาให้ไปร่วมมันมีรายการแข่งคือ Beat the Pro อ่ะเหมือนเอาอินฟลูเอนเซอร์ไปเจอกับโปร ใช่แล้วผมก็โดนบัตรคนแรกเลยเอามากผมแฮนด์ซับกับซอยซ่า เอาคนธรรมดาไปเจอโปรระดับโลกอ่ะ อันนี้พูดกันตามคือคนไม่เล่นโป๊กเกอร์อ่ะกูไม่เล่นโป๊กเกอร์นะกูรู้สึกว่ามันก็คือการแจกไพ่มันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยหรือเปล่าวะ โอ้โหพี่โต๊ะนั้นน่ะโต๊ะโป๊กเกอร์แม่งคือ3ก๊กแม่งคือการคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบดูสีหน้าโป๊กเกอร์ดูการออกบายดูโอ้โห คือหลาย ๆ ที่เขามองเป็นกีฬานะครับ ใช่ ก็ผมว่ามันแล้วแต่บุคคล จริงๆพี่รู้สึกว่าจากที่เล่นโป๊กเกอร์มานานมากก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาเว้ย เขาบัฟหรือเป คือ ล่า คือจริงๆแล้วอ่ะมัน เขาบัฟ มันจะมีนี่เว้ยมีดวงนิดหน่อย มีดวงผสม 20% สมมติพี่ถือคู่เอก แค่20เองเหรอ พี่ถือคู่คิง เปิดมาคิงตกเนี่ยถือว่าพี่ก็สวยอ่ะ ใช่ คิงตกหมายถึงว่าไม่มีคิงอยู่ ไม่ เลย พี่มีคิง2 ใบ อ่า พี่มีเอท2 ใบ อ่า เปิดตรงกลางออกมามีคิงอีกใบนึงพี่กลายเป็นตองอย่างเงี้ย อ๋อเอ็ด สวย เอ็ด เอทก็แพ้ ก็แพ้ ใช่มันก็มีนิดหน่อย แต่ แต่ บางทีก็สามารถสกัดชาร์จได้ แต่คนจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการพนันแต่ไม่เห็นหรอว่าแบบเวลาไปแข่งอะไอตัวที่นั่งได้รางวัล9 คนสุดท้ายอะก็หน้าเดิมหมดเลยไอพวกแชมป์ก็หน้าเดิม ใช่ แปลว่ามันเป็นสกิลไง สามารถรวยกับคิงได้เลย เฮ้ย อย่าไปวนกลับนะทุกคน คิงรวยเหรอ จั่วคิงมาแล้วก็รวยได้พี่ แต่อามไม่เล่นนะอามเล่นโป๊กเกอร์ เล่นพี่แต่ว่าไม่ค่อยเก่งเหมือนเท่าเขา ผมขี้โลกพี่มือไม้สั่นออกอาการแบบโลกสมมติได้ดีๆมาคู่เอกเนี้ยโอ้ยไอ้สัตว์รู้ทั้งโต๊ะ รู้แล้วโตะมาหมด คือทริคของมันคือมันต้องแบบ เจ้าเล่ห์ ต้องเจ้าเล่ห์นิดนึงแล้วก็ต้องแบบเหมือนคอมนิดนึงใช่แบบนิ่งๆนิดนึงใช่ เอา ปะ พูดแบบภาษาแบบคนทั่วไปเลยไหม ต้องตอแหลเก่งหน่อย เหลี่ยมต้องเหลี่ยม ต้องตอแหลเก่ง ต้อง หน่ เห อย ลี่ยมปะ ใช่ครับใช่ อ่านเกมให้ออก อย่างผมเนี่ยเวลาตื่นเต้นชอบเอานิ้วชี้มาแกะนิ้วโป้งอ่ะแล้วข้างๆนิ้วโป้งมันจะเป็นถลอกอ่ะแล้วก็ลูดออกบางทีถึงหัวไหล่เลยก็ลูดออก เฮ้ย ซับเลือดกันชิบหายไปหมด ไม่มีอะไรแค่ติดมาสมัยตอนดี ตอนนั้นกูล้างมอไซค์ เนี่ย ไอ้เหี้ยพี่แจ๊บอะพี่แจ๊บเป็นเพชรอะไอ้สัตว์นั่งอยู่อย่างเงี้ย ลำอยู่ พี่แจ๊บเป็นเพชรไอ้สัตว์ ก็เพื่อนไปเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไป4-5 คนแม่งล้างหมดเลยทุกคัน แต่ว่าโอฮาน่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานหรือยังเป็นเพื่อนกันมาก่อนมาทำช่องปะ มี15 16 18นะ18 ปี ก่อนทำช่องทำอะไร ก่อน กัน ทำ กันมาก่อนครับ เรียนมหาลัยกันคนละมหาลัยนะพี่ อ่า แต่ผมมาอยู่กับไอ้ป้องไปก็ไป อ่า อยู่กับป้องตอนปวชไอ้ อ่า ป้องขึ้นมหาลัยก็ไปเจอพวกนี้ อ่า ก็กินเหล้ากันเป็นเบื้องหลังช่อง3ช่อง7 อ๋อทำ เป็นรันเนอร์อะเป็นรันเนอร์ มาเริ่มจากเด็กไม่มีตังค์กัน แล้วก็พอดีมีคอนแทครุ่นพี่รู้จักก็เริ่มได้ไปทำงานเบื้องหลังเนี่ย ใช่ครับได้ไปเจอเขา อ๋อแก๊ง แส พ ด อป ง ใช่ป่ะ ใช่ ทรงทรง เฮ้ยแล้วทรงคือเด็กฮอกมากใช่ ทำเวทีทำฉาก ทำเป็นหมด ใช่ครับ ต้มเลือดกระสือ ใช่ ทำไส้ทำหัวใจทำอะไรโอ้โห ใช่ครับ เป็นหมด คือเริ่มมาจากเด็กพร้อม แอบนึกออก นางขัดปืนสมัยก่อนละครอย่างเงี้ยพี่ทำกันมา
ก็มีพวก ใช่ ทั้งหนังละครโฆษณานี่ก็ทำพ็อปหมดเลย ทำหมดเลย อยากรู้ว่าเลทเงินของพ็อปเนี่ยมันได้เยอะไหมวะ วันละพันพี่ ถ้าสมัยผมอะวันละพัน แต่ โอ้ยเยอะนะ ตื่นตี 4เลิกตี 3 ครึ่งนะพี่ เนี่ย เกือบช่วยชีวิตหนึ่ง ไม่เยอะนะไม่เยอะนะไม่เยอะ เกือบ24 ผมเคยแบบรันติดแบบ 3 วันติดอะ เออ ทำงานตี 4เลิกตี 2ทำงานตี 4เลิกตี 2 3 วันอะเกือบตาย แล้วเด็กพร้อมคือเดินไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งเนี่ย วิ่ พร้อม งนะ ย้ายของหน่อยเดินชิว โดนด่า ๆมึงว่างเหรอโอ้โหต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ใช่ใช่ ในยุคนั้นนะครับในยุค ทุกนั้นต้องวิ่งต้องมีเทปใสอยู่ที่เอวตลอด ใช่ใช่ มีแล็กซีนตลอดเวลา ใช่คอยมาร์กจุดคอยอะไร แล้วผมก็สงสัยอยู่คนเรียกพ็อปอะจะเรียกแบบธรรมดาไม่ได้เสียงหวานๆไม่ได้นะ ยังไง พ็อปอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่มี พ็อปพ็อปที่ไหนวะ สะดุ้งอ่ะนั่งกินมาม่าอยู่กับน้ำเส้นน้ำมันออกจมูก เพื่อนทุกคนเป็นพร้อมหมดเลยป่ะครับ ครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มีบางคนมีน้องๆน้อง แปลว่าทุกวันนี้ก็ยังทำฉากกันเป็นอยู่ โอ้โหก็เป็นครับพี่ เป็นอยู่ครับเป็น อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าแบบว่าเห ให้ มือน กลับมา น้อง ทำไส้ทำหัวใจอะไรอย่างเงี้ยทำได้หรือเปล่า ได้ทำได้ครับ เราถึงกล้าสอนน้องๆที่อยู่ในบริษัทในตอนนี้ไงครับ ก็เราจะบอกว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าน้องๆทำไม่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็บอกได้เลยว่าเราเคยทำแบบ โอ้โห นี้ มองแป๊บเดียวรู้เลย เหรอ อันนี้นั่งต้มเลือดอย่างอันนี้มึงใส่กาแฟน้อยไปหน่อยนะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะให้มันดูข้นๆอะไรเงี้ยเรารู้หมดเลย อ๋อไอเลือดที่กากปากใช่ไหมเลือดกากปากที่เขาบีบเล่นกันนะ เมื่อก่อนเราคิดว่าแค่น้ำแดงแค่บนละลายใช่ไหมเอาไปต้มๆใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ น้ำแด ต้อง งกับกาแฟ มีกาแฟมีน้ำมันมีน้ำตาลให้มันข้นให้มันเหมือนเส้นเลือดใหญ่ ใช่ มันมีหลายวิธี เลือดออกตรงไหนออกเส้นเลือดใหญ่อีกสีหนึ่งออกตรงคออีกสีหนึ่งโอ้โหเป็นเวลา เลือดมันต้องมีหนองออกมาด้วยครับ ใช่ จริงเหรอ อ๋อ จริงๆควรทำคอนเทนต์สอนนี่พวกนี้นะเว้ย ใช่สอนพวกพ็อปอ่ะ ตลกดี โอ้ยนี่เขาพัฒนาไปเยอะแล้วพี่นั่นจะมีถุงเลือดขายตามร้านแล้วมั้งไม่นั่งมานั่งต้มเองอะไรอย่างเงี้ย ว่าไอ้โอ้ยเดี๋ยวนี้พวกกูโอ้โถอยู่เหมือนเดิมไอ้สัตว์กลับบ้าน ยังกาแฟอยู่เลย กลับบ้านตัวเหนียวอ่ะ เหมือนอยู่เบื้องหลังกันมาจนแบบว่าเข้าใจเบื้องหลังพอสมควรจนมาอยู่เบื้องหน้าแล้วมันก็มองออกหมดเลยอะ เชื่ออะไรอยากพี่อยากรู้ว่าเฮียอะไรทำยากสุดวะในพ็อปสมมติว่าบอกว่าพ็อปทำนี่หน่อยมึงจะแบบโอ้โหเฮียไอ้เฮียนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ มันต้องการ ทำเวที ผมคิดว่าเป็นการเซฟนักแสดงพี่ถ้าเกิดเป็นละครนะ อ่า พวกผมมาเคยทำเรื่องกระสือมหานครกันแล้วต้องทำตะข่ายจับกระสืออา มั มันต้องมีเหล็กแหลมคมอ่ะแต่ว่าเป็นเหล็กแบบอ่อนๆอ่ะเราต้องลบคมให้เขาอะไรเงี้ยต้องดูแลนักแสดงผมคิดว่าเป็นเรื่องยากใช่ต้องรอบครอบตรงนั้น สำหรับผมนะ ยากสุดนะคือเซ็ตเสร็จแล้วแล้วพุ่มกลับไม่เอา ว้าวโคตรใช่อ่ะ ไอ้ที่บางทียกบ้านออกทั้งหลังอะ จริงโดนสั่งอ่ะพร้อมย้ายบ้านย้ายยังไงวะกูต้องเก็บเสื้อผ้าหรืออะไรเนี่ย ตอกไปแล้ว ในกระเป๋า ไอ้สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรหาพี่มึงก็ให้พี่ เดี๋ยวกูแพ็คกระเป๋าก่อนนะ แล้วมันเป็นบ้านน็อกดาวน์เนาะสามารถยกบ้านได้อ่ะย้ายไปที่อื่น ใช่ โอ้โห10 กว่าคนช่วยกันยกบ้านสนุกมากพี่สนุกมาก เฮ้ยแต่ว่าแก๊งพ็อปเป็นโคตรเก่งนะเอาจริงๆคือแบบเขาเร็วแล้วเขาแบบรู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะสมมุติว่าแบบอยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนเหมือนผู้กำกับเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วแบบไปอย่างอื่นเราต้องแบบเพราะถ้าวันนั้นมันไม่มีของเราต้องทำยังไงให้มันแบบ ผมมาโดน อิม สั่ พ ง อไว้อ่ะ สั่งให้ไปหาไก่ดิบแบบที่นครนายกผมก็เลยคิดว่าคิดถึงไก่กูไปร้านข้าวมันไก่กัน ต้อ เล ง ย ไปตลาดอ่ะ ใช่ตลาดไม่มีก็เลยตอนแม่งเช้าตรู่แบบตู่เลยอะก็เลยไปร้านข้าวมันไก่บอกพี่ครับขอไก่ดิบหนึ่งตัวครับอ๋อพี่ต้มหมดแล้วน้องทุกร้านแม่งต้มหมดแล้วอ่ะจะไปเอาดิบจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วทำไงอ่ะ ก็เลยต้องเอาไก่ต้มแหละแล้วก็มาสาดสีเอาใช้สกิลการต้มเลือดให้แม่งแบบดูเหมือนไก่ดิบให้อะไรเงี้ย ชมพู ใช่ล้อหนังออกให้มันอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยโคตรเก่งอ่ะ แล้วตอนนี้โอฮาน่ากี่ปีแล้วครับ แปลกนะพี่ นับตั้งแต่วันครีเอทช่องเลยป่ะหรือว่าต้อง ใช่ครั นั บบ ผม ต้องนับวันรวมตัว ถ้ารวมตัวก็โอ้โหเป็น18พี่ 10 กว่าปีเลยครับน่าเป็น น่าจะประมาณ 10 บวกอะครับ 10 บวกครับเพราะว่าแต่ละคนก็เดี๋ยวมีช่วงสนิทกันมีช่วงไม่สนิทกันบ้างนะแล้วแต่ ทำ ละ ไม บ้าน อ่ะ ไม่คือไม่ใช่เลยคือมันไม่ได้เจอกันเลยไม่แยกย้ายกันทำงานเลยครับ อ๋อ ฝึกงานผม ผมจะมาเจอกันเฉพาะมหาลัยปิดอย่างเงี้ย หยุด แต่ ม ตอ หาน นั้น ลัย ลำบากไหม ปิดเทอ ตอน ม นั้นลำบากไหมก่อนที่จะทำช่องกัน พี่ต่ำกว่านี้ก็ได้อะชิลแล้วอะ ใช่ เพราะว่าเราก็กินกันเคยเอาเงินมารวมกันแล้วก็ซื้อข้าวมันไก่กินกันแล้วแบบหมดตัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมีเท่านี้อะไรอย่าง แต่ เงี้ย ว่าที่ซื้อข้าวมันไก่เพราะว่าเก็บตังค์ไว้ซื้อเหล้าด้วยฮะ เรื่องใหญ่ เล่าด้วย มันแบ่งออกไปแล้ว สติดีกันนะคุยไม่รู้เรื่อง ต้องเมาเท่านั้น ทำไมถึงชื่อโอฮาน่า มาจากเดอะมินกับสปอนครับ คือผมมาชอบคำนี้ได้มาจาก พวกฮาวายเหรอ ใช่ได้มาจากภาษาฮาวายครับแปลว่าครอบครัว อ๋อเหรอ ใช่ครับอโลฮาสวัสดี โอฮาน่าแฟมิลี่ อ๋อ ในสติ๊ดเลยพี่ในเรื่องสติ๊ดชอบมากชอบสติ๊ด ก็เป็นแบบเหมือนครอบครัวเดียวกันพวกเรา จริงเหรอเขาบอก หน้า ว่า เหมือนสติ๊ด น่า อะ เป็นแบบสติ๊ดแบบ ติชยา เขาเร็วอ่ะ แต่ว่าโอฮาน่าเริ่มแรกครับ ตอนใช้ชื่อโอฮาน่าเป็นร้านสกินเสื้อ เขาสกินเสื้อมา ทำผมนั่งมาซาบอน2 คนเจ๊ง เจ๋งเลย อ๋อเป็นร้านเสื้อมาก่อน ใช่ครับลูกค้าไม่จ่ายตังค์บ้างอะไรบ้าง ให้ฟรีบ้าง แล้วสืบเนื่องผมไปฝึกงานกับพี่บี้เดอะสกาพอดีช่วงนั้น เออ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาชื่อโอฮาน่ามาทำเป็นชื่อช่องดีกว่า เออ น่าจะดูดี ตอนแรกเนาะที่เราคุยกันว่าเฮ้ย
โอฮาน่าโดดๆเลยหรือว่าโอฮาน่าอะไรดีวะ ใช่เคยเกือบจะใช้ชื่อว่าสวามพี่ ทำไมอ่ะ สวาม ใช่วันนั้นเมากันแล้วผมก็เอาไฟแช็กอะจ่อเข้าไปในขวดเบียร์แล้วจุดไฟแม่งดังวอมวอมวอมชื่อนี้เท่ดีแต่มันเขียนยากไปหน่อย เออ ใช้กระลันเยอะไปหน่อย พูดยากพูดยาก แต่ว่า พูดยากก ส ว่า วัสดีครับพวกเรา ว้าวไอ้ที่ผมสตาร์วอลเลย แต่ว่าช่วงแรกมึงก็ทำกันเองหมดเลยถูกป่ะถ่าย ทุก เอ อย่าง งตัด พี่ เอ ใช่ ง ครับ ผมเรียนด้านนี้มาด้วยกัน อ่า ตัดต่อวิดีโอเรียนลิเทศพีโพโพสรู้หมด เออ คิดเป็นตัดเป็น ทำพร็อปได้อีกทำได้ทุกอย่าง ผมก็หลักๆก็ไปทางพ็อป เออ แล้วใครฝึกงานพี่บี้ ผมครับ อาใช่ป่ะ ผม กี่ คน ปี เดียวไปเด็กฝึกงาน 2 เดือน แล้วก็ไปเป็นพนักงานอีกประมาณเกือบปีพี่แล้วก็ขอ ซึ่งตอนนั้นก็คือพนักงานเป็นในตำแหน่ง ตำแหน่งเป็นพ็อปมาสเตอร์ครับ ท็อปมาสเตอร์ ใช่ เลย ทำพ็อปเลย ทำพ็อปทำดุกดิกให้เขาแต่งตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แต่ว่ามึงก็ไม่ได้ตัดไปตัดตรงนู้นใช่ป่ะ โนพี่ตอนฝึกงานอะผมแสดงศักยภาพเยอะมากเลยพี่ ทั้งถ่ายได้ตัดได้แสดงได้พี่บี้เลยเอาเข้าไปตำแหน่งหนึ่งก่อนแต่จริงๆแล้วผมก็ทำหลายๆอย่าง ก็คือทำได้ทุกอย่าง แสดงในคลิปทุกอย่าง คือตำแหน่งอ่ะเป็นพ็อปมาสเตอร์ ใช่ แต่จริงๆแล้วพอมึงอยู่ในมึงก็ออราวเลยมึงก็ทำทุกอย่างเลย ได้ ใช่ไหม หมดผมโชว์หมด ผมเป็นคนชอบฟังชอบดู เออ เอาแบบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราทำได้นะเว้ยก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ยเราทำได้นะเว้ย เออ เปิดช่องไหมล่ะไอ้พวกนี้ก็ถาม YouTube คืออะไรอ่ะ ใช่เหรอ ไม่เข้าใจ YouTube แป๊บนึงกูสำเนียงแบบนั้นเหรอ ตอนนั้นมึงกินปีโป้อยู่ อ๋อ ยูทูบคืออะไร อะไรอ่ะ หรอ เมื่อก่อนยังไม่รู้จักกันนะพี่ว่ามัน เออ จะได้ตังค์ยังไงมันเสียเวลาไปทำงานขายของที่บินขายเสื้อฮาวาย ตอนนั้นผมเป็นพ่อค้าอยู่ตลาดนัด ตลาดนัด เออ สมอนวาดรูป ขายเสื้อฮาวาย วาดรูปโบสถ์อยู่ในวัดสมอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเขาเรียกว่าเพิ่งแตกรังย้ายไปหางานทำ อ่า ผมเลยคิดว่านี่แหละระหว่างนี้จะทำเปิดช่องดีกว่า เพื่อนๆไม่เข้าใจกันผมเลยเปิดคนเดียวช่องโอน่าเป็นผมคนเดียวก่อนเลยคลิปแรก คลิปแรก อ่า ผมก็เขียนบทมาเล่นๆแล้วก็ถ่ายคนเดียว เออ จำได้เป็นคลิปแรกคือเขียนบททำอะไร ตลกเจ็บตัวไปมานั่งพูด จริง ๆ ได้มาจากเรฟเฟรนซ์จากทีวีมั้งเมื่อก่อน อ่า เมื่อก่อนก็ทำมาแล้วมุมกล้องเขาอะไรเงี้ยผมก็บอกผมไม่สนับสนุนตลกเจ็บตัวครับแล้วก็ให้เพื่อนมาโยนของใส่หน้าตึ้งตลกเจ็บตัวไม่ดีเลยครับตึ้งแต่เราก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความคอนทราสต์ อ่า ลงไปตึ้งประมาณ500 วิวก็เอาไปให้เพื่อนดู เงียบ มึงดูสิ500 คนนะมึงอุ้ยตอนนั้นดีใจมากพี่ เออ 500 คนมันดูเราอะไรอย่าง เอ เงี้ย อ เราเปรียบเทียบเฮ้ยถ้า500 คนมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะอะไรอย่าง มัน เงี้ย เยอะมากเลยนะเว้ย เข้าใจเข้าใจ ไอ้พวกนี้ก็เลยแบบเอาวะเสาร์อาทิตย์เปลี่ยนจากว่าการมานั่งกินเหล้ากันก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นกัน ถ่ายคลิปกัน ๆเริ่มถ่ายคลิปแรกๆคือคลิปอะไรอ่ะ เก็บตัวเลยพี่ผมได้ ทุกอัน แรงบันดาลใจจากบุฟเฟ่ต์ คลิปแรกคืออาร์มลงคลิปที่ 2 ที่เริ่มรวมตัวกัน ใช่ อ่ะซูดผง ผงมาม่าผงวาซาบิใส่จมูกพี่ โอ้ย ว้าว คลิป 2 ก็เด็กเฮียเลย ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเราติดเฟ่มากชอบดูเฟ่มาก เออ แล้วช่วงนึงเขาหายไป แล้วเราแบบเซียนน่ะอยากดูอ่ะ ใช่ ทำไมไม่ ทำเอง ดูวะ แม่งเลย ทำเองแม่งเลย ใช่ เออ ก็เลยทำคอนเทนต์นั้น อันที่เป็นไวรัลอันแรกล่ะจำได้ ไว ปะ รัลแรกคือการเ กับรถกู แล้วเราก็ทำคลิปพาราดี้กัน ใช่ อ่า ส่วนมากกับผมได้คำเนี้ยพาราดี้ไวรัลจากพี่บี้ครับ อ่า พี่บี้ชอบก๊อปปี้ ชอบ parody คอนเทนต์ในตอนนั้น อ่า ใช่แล้วก็มาทำเป็นแบบฉบับของเราเอง เออ โอ้น่าก็เลยทำแบบนั้นด้วย ได้กี่วิวอันที่แบบ โอ้โห ดังสุดเลย วิวไม่รู้พี่เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเราลง Facebook กัน อ่า ชิวๆแล้วมันก็แชร์ไปตามเพจต่างๆ ไป อ่า ลงข่าว ลงไทยเดนิวปุ๊บลงแบบโอ้ย เออ สั่นจนแบบผมเอามานวดนมโตกันที่ผ่านมาไอ้สัตว์ พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ โทรศัพท์สั่น ทีนี้ก็สอดคล้องไปเรื่อย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถูกทางแล้วว่ะเราเริ่มเข้าใจแล้วคนชอบประมาณนี้นะมีไวรัลเราต้องรีบทำนะสมัยก่อนเป็นยังไง ก็เลยรีบทำมาตลอด เสร็จปุ๊บอีกอันหนึ่งที่จุดพลุเหมือนกันก็เป็นแข่งกันกินน้ำอัดลม ใช่กินโค้กเฉยๆเลยพี่ อ่า 3 แต่ ข ว่าว ด แต่ว่าขวดหนึ่งอ่ะคือ 1.5 ลิตร เชี่ย คือใครกินหมดก่อนชนะ แล้วผมก็อ้วกแต่คนก็ขำ ใช่เพราะเรากินไปเยอะมันดันอ่ะแล้วมันพุ่งแบบเป็นก๊อกแบบอย่างเงี้ย ทำกระบอกอ่ะทำกระบอก ใช่ครับ เมื่อไลออน มาเลยออนมาเลย ใช่อย่างนั้นเลย ทำทำไม นั่งกันอยู่ 3 คนมีผมมีอาร์มแล้วก็มีอู๊ดอีกคนหนึ่ง อ่านั่ นั่งอยู่หน้าบ้านเฉยๆเลย ใช่พี่จุดนั้น2 ปีอ่ะไม่ได้รายได้จากการทำสิ่งนี้เลยนะ ใจล้วนๆแพชชั่นล้วนๆ ไม่ดีก่อนแล้วแต่ว่าในยอดวิวมันก็ต้องมี โอ้โหเมื่อก่อน มีเงินนี่ ใช่ ใช่มันต้องมีซับก่อน 1,000 ใช่ 1,000 มี ซับ ซับ ไม่แต่ว่านี่เขา เริ่ม เขา monetize เพราะปีหนึ่งมันเลยแล้วซับมันต้องเลยอยู่แล้วดิ ใช่พี่แต่ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรทำ7 คนนะพี่มันหารกันทุกคน อ่า คนละ เก็ต 1,500 ก็ อะไรอ คือย่าง ตี เงี้ย ไปว่าเป็นแบบ passive income ใช่ครับ ถูกไหมได้ไม่ได้เย เพราะ อะ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแล้วถ้าจะได้จากตรงไหน จากตรงไหน บ้าง อ่า แต่ทำไปเรื่อยๆพวกเราก็ทำงานไปด้วยนะพี่ จำได้ว่าลูกค้าเจ้าแรกคืออะไร น้ำยาปูหนวด น้ำยาปรุงหนวดนะ จำได้ว่าคิดลูกค้าไปกี่บาท 8,000 บาท 8,000 บาท ตอนนั้นผมประมาณ100,000 ซับนะพี่ อ่า 8,000 บาท 8,000 ใช่ บาท ผมคิดว่าเพื่อนเรามี 7 คนอีก1,000เอาไว้กินเบียร์จบแกะพัน แบ่งคนละพันเนี่ย ไอสัตว์ลงตัว คิดแค่นั้นเลย ไอเฮียแล้วมึงไม่คิดถึงภาษีด้วยไอสัตว์ ทำปุ๊บลงคลิปปั๊บสนุกสนานการกินเบียร์กันมาหาพี่เนี่ยได้ลูกค้าเจ้าแรกพี่มึงคิดเท่าไหร่8,000พี่ไอ้อาร์มคิดได้เป็นแสนนะ
เป็นแสนบาทอะผมคิดเขาแค่ 8,000อะ ใช่ เขาเลยโทรมาโอ้หน้าขอทำอีก10 คลิปนะ 10 คลิป 80,000 ใช่ไหม ก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อคลิปเราช่องเรามีมูลค่า 100,000 บาทแล้วนะเว้ย ตอนนั้นเรายังคิดมูลค่าไม่เป็น ใช่เพราะนั้นเลย ทำยังไง คิดว่าโอเคนั่นออกมาทำเองดีกว่าพอรู้แล้วว่ามันได้รายได้ ก็เลยออกมาทุบหม้อข้าวตัวเองพระเจ้าตากแล้วก็ลุยกับเพื่อนเลย ก็เรา ก็เริ่มซื้อกล้องอะไรอย่างงี้บ้าง ใช่ครับ แต่เอาจริงๆนะพวกนางอ่ะดูเหมือนจะแบบเละๆเทๆนะ แต่พวกนาง organize นะเว้ย ใช่ หมายถึงว่าเขารู้ว่าต้องทำอะไรแล้วรู้ว่าแบบจัดการยังไงอ่ะไม่ใช่แบบว่าเหมือนเอามาแล้วเอาไปเละเทะ ชอบศึกษาพี่ตอนเปิดบริษัทแรกๆก็โอ้โหต้องมานั่งเรียน Excel ใหม่มานั่งเข้าเท่ากับซัมใหม่ทำเองหมด เก่งนุ้ยหมายถึงว่ามันแบบ สูตร ใช่ คำนวณใช่ไหม วัน มันต้องทำเอกสารทำอะไรอะครับเก่ง เมื่อก่อนนะผมก็ไม่กล้าเขาเรียกอะไรไม่กล้าจ่ายงานให้เพื่อน ก็เลยเป็นแบกเอาไว้เพราะว่าเรารู้จัก YouTube มากกว่าเพื่อนอ่ะ อ่า ก็เลยคิดว่าเราทำเองหมดเลย มีวันหนึ่งถ่ายไปที่กำเท้าไหล เหรอ ไม่ไหวเหนื่อ ใช่ ย ผู้หญิงเดินผ่านแม่งแก้ผ้า เหมือนร่างกายมันฟ้องพี่ อ่า ก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องแจกงานแล้วก็เลยมานั่งรวมกัน7 คนว่ามึงอยากทำอะไรพี่มีนได้ทำบัญชีเพราะอะไรพี่แค่คิดเลขเป็นเร็วอะ ไม่แค่ผมอะคิดเลขเร็วกับความจำดีสุดในกลุ่ม อ่า มันก็เลยให้ผมทำเอกสารกับบัญชี อ๋อ แล้วทุกวันนี้ยังทำอยู่ปะ ทำอยู่ครับ แล้วผมเรียนจบศิลปกรรมมานะพี่ แต่ไปทำบัญชี ใช่ ไอ้เหี้ยแสดงว่ามึงก็ต้องเป็นคนติดต่อกับลูกค้าทำจ่ายทำอะไรอย่างงี้ถูก ใช่ ปะ ผมทำ ทำโปรเทชั่นทำอะไรต่างๆ ใช่ครับทำหมดเลย เหี้ย ตอน แล้ นี้ ว ก็ยังทำอยู่ แล้วเราทำหน้าที่อะไร ตอนนี้ผมเป็นครีเอทีฟเป็น AE อ่า ใช่แล้วก็บริหาร คุยลูกค้าดิว แล้วก็ ให้จบลูกค้า ใช่ครับบริหารอนาคตเนี่ยจะงงกันโอ้น่าจะมีบริหารอยู่ 3 คนผม อ่า เดอะมีนสปอน อ่า ผมบริหารอนาคตว่าโอ้หน้าต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไง เออ พี่มีนบริหารปัจจุบันดูว่าการจ่ายเงินเนี้ยเท่าไหร่แล้ว เออ สปอนบริหารอดีตคือที่ผ่านมาเราเคยทำอะไรมาบ้างแล้ว เออ แล้วมันดีหรือไม่ดีถ้าเกิดไม่ดีเอาทิ้งไหมแล้วก็เอาความดีไปใช้อย่างเดียว อ่า ปรับ ใช่ก็เลยบริหารอ เห็น ดีต ไหม เป็นบริ พว หาก รอนาค นา ต งดูเหมือนจะเละเทะแต่โคตรจะฉลาด มีบริหรอนาคตด้วย เออ แสดงว่าที่ผ่านมาคอนเทนต์มันก็ถูกปรับมาเรื่อยๆถูกปะ ตลอดเลยครับ กว่า พี่ จะเป็นวันนี้ ใช่เมื่อก่อนก็ มี เก็บ จุดที่ ตัว ปรับใหญ่ๆอ่ะเพราะอะไรวะเพราะตอนแรกมึงเป็นคอนเทนต์แกล้งกันนี่ถูกปะเล่นกันแรง แข็ง ๆเจ็บตัว แข็ง เจ็บตัวแล้วพอ เออ มันไปถึงจุดไหนที่มันไปเปลี่ยนเพราะกูจำได้ว่ามีคนขาหักด้วย ใช่เดี๋ยวนิ้วขา นิ้วขาหักตอนนั้นแบบโอ้ยเหี้ยน่ากลัวมาก มีขาหักมีเย็บกัน นี่ผมเย็บ5 เข็ม หูย แล้วก็เอาร้อนๆมาจี้แขนเหมือน โอ้ โอน ย ไปสักอากันอย่างเงี้ย ไปถึงจุดไหนที่แบบว่าไอ้เหี้ยต้องเริ่ม ต้อง ปรับ เบา คอน ๆละ เทนต์แล้ว โดน อะ ใบสั่งเนาะ มิสเตอร์ยูทูบมาบอกแล้วว่ามึงทำผิดกฎระเบียบนะจ๊ะมึงเอาใบแดงไป1 ใบก่อนติ้ง หรอเลยเหรอ ใบแดงนะพี่บางคนเราเขียนว่าติดเหลืองติดแดงใช่ไหมพี่อันนั้นคือรายได้กับลิขสิทธิ์แต่เขาโอ้ถ้าโดนใบแดง ไม่ได้แปลว่า ถ้าโดน3 ใบช่องปิว อ่า โดนปิดช่องนะถ้าโดนสั่ง ดื้อจัดโดนดื้อมากๆอ่ะ และโอฮาน่าโดนไป 2 แล้ว เอาไปสอง ว้าย เหลืออีกใบหนึ่งก็ช่องเปลย ไม่แล้วตอนปรับเนี่ยมันก็ต้องเกิด ที่ เขาเรียกว่ามันต้องเกิดขึ้นใหญ่ในคอมมูนิตี้เรานะถูกไหมเพราะว่า ใช่ คนดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ย มึงไม่ โอ้หน้า เหมือนเดิม แม่งเบาลงว่ะไอ้ซาเดี๋ยวนี้แม่งไม่เอาแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็เราลงคลิปสัปดาห์ละ3 วัน อืม เจ็บตัว3 คลิปเลยเราก็เริ่มเปลี่ยนว่าเอาตลกเจ็บจะเด็บ นั่นแหละจบ ไอ้เจ็บจะเล็บไว้จะเล็บไว้ เอาไอ้เตะจบ ตะเล็บจบ ไม่ใช่เราจะเล็บจบเพราะว่าเรารู้จักจัดเด็ คือไอ้จะเด็ด ค่อยๆแทรกตลกไปพี่ เจ็บตัว2ตลก1แล้วเริ่มเป็นตลก2เจ็บตัว1แล้วเจ็บตัวก็เริ่มหายไป แล้วคนก็เริ่มอินคนก็เริ่มบอกว่าไม่ต้องกลับไปเจ็บตัวนั้นแล้วพี่จบแล้วคอมพลีทแล้ว อ่า คนดูเริ่มเข้าใจเราแล้ว และในเวตลกของเวโอฮาน่าเนี่ยมันเป็นตลกทางไหนวะ ผมว่านะคนที่ชอบดูโอฮาน่านะ อ่า แม่งเหมือนไปนั่งดูเพื่อนคุยกัน เหมือนนั่งวงเล่าอ่ะ เออ แล้วเขาเมากันแล้วเขาด่ากันอ่ะ แล้วโดยพื้นฐานชีวิตผมชอบดูตลกคาเฟ่ผมถึงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบริษัทฮาไม่จำกัดรู้จักไปรู้จักพวกผู้ใหญ่ใช่พี่ผมรู้สึกว่าเราเป็นตลกแต่ว่าเราเป็นตลกแบบไม่ใช่ตลกมืออาชีพนะ แต่เราเข้าใจล็อกนะ เข้าใจจังหวะนะ ผมคิดว่ามันเลยกลมกล่อมตรงนั้นมากกว่า มันจะมีเข้าใจกับไม่เข้าใจ แต่ไอ้ไม่เข้าใจอ่ะแม่งฮา ใช่ มันจะมีตัวเด๋อตัวโดนอะไรอย่างเงี้ย มันครบองค์ประกอบ ใช่ เหมือนกันพวกเรา แล้วช่องแยกแต่ละคนอ่ะใครทำช่องแยกอะไรบ้างครับ ที่แรกพี่ผมเป็นคนเปิดช่องแยกส่วนตัวคนแรกก่อน ผมทำชื่อช่องว่า AO Story จริงๆ ช่องนี้ทำมาเพื่อลองผิดลองถูกเพื่อให้ไปปรับใช้กับโอฮาน่า อืม ผมก็ลองให้คนโทรมาเป็นนั่นเน็กมั่งเป็นนี้ทุกทำไปเรื่อยอ่ะนึกออกไหมอันไหนมันโอเคก็ไปใช้กับโอฮาน่าทำไปทำมาเราถ่ายเบื้องหลังชีวิตของพวกเราคนดันชอบ อืม แล้วผมก็ทำให้ปล่อยเพื่อนว่าเฮ้ยพวกมึงไปเปิดช่องซะอย่างน้อยอ่ะ แยกๆกันไป มีเทียนหลายๆเล่มไอ้เหี้ย เออ ถ้ามึงมาแค่เนี้ย เพื่ โอ อน ฮาน่าอันเดียว ปิว ใช่ ดื้อได้ โอฮาน่าดับปุ๊บมันมืดเลยไง อืม มึงไปเปิดเทียนของตัวเองไว้ทำธุรกิจส่วนตัวไปพี่มีนก็ไปทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็เปิดช่องด้วย อืม สปอนก็ไปสปอนเกมกากทำเกมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ไปช่องของตัวเองหมด
รู้สึกว่าอุ่นใจกว่าที่จะมาหมกกันอยู่ตรงเนี้ยเป็นแมงเม่าอยู่อย่างเงี้ยใช่ครับ คือจริงๆมันไม่ต้องอยู่ที่เดียวกันมันคือขยายออกไปมันเหมือนแบบแมงมุมมีหลายขาเนาะ ทุกคนมีความฝันพี่จริงๆความฝันในโอฮาน่าที่ผมทำขึ้นมาอาจจะเป็นความฝันของผมคนเดียวก็ได้เพื่อนอาจจะไม่ชอบอย่างที่ผมทำอย่างเงี้ยก็เลยให้มันออกไปเจอโลกข้างนอกผมก็ชอบวงการบันเทิงผมอยากเข้าไปในทีวีผมก็เข้าบริษัทฮาเข้าไปอะไรอย่างเเงี้ยทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็เอาสิ่งที่ไปเจอมาใช้กับโอฮาน่าแล้วไอ้ที่ช่องแยกแต่ละคนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มแข็งแรงยังซับต่างๆ ช่อง AO ผมจะล้านซับนะพี่ใช่กำลังจะล้านแล้วมันตอนนี้ 98,000 ไม่ใช่แสน 900,000 980,000 ไอ้เหี้ยงูไม่หมด ไอ้นี่เขาเก่งตัวเลขไงเขาหันมา บัญชี หันมาเลยอะไร ต้องผมจะร้านซับละ98,000 ผมคำนวณเนี่ยของมึงวะ ซึ่งทุกคนมีครอบครัวหมดแล้วมีลูกหมดแล้วทุกคนเลย ผม ไม่หมดครับ มี 2 คนเนาะที่ไม่มีลูก ใช่ ทามกับบิ๊ก บิกกี้ ที่เหลือมีลูกหมดเลยครับ หมาพันธุ์อะไรคะ French Bulldog ฮะ นี่ โอ้ย บ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันเลย 2 ตัวแล้วของกู จริงเหรอ 2แล้ว2 ผมตัวเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้มีตัวเดียวกับอีก1ไข่เพราะว่าตัดไข่ไปแล้วทำหมัน อ๋อเลี้ยงเขาเหมือนลูกหรือว่าเป็น โอ้ แบบ โห ลูกใช่ปะ ลูกเลยแหละ สุดๆนึก ลู อก อก คนนึงเลยกินของดีแบบทุกอ นึ ย่าก ง ออกบางทีกินกว่าเราเนาะ ทีนึ หาง หมอแพง พาไปอาบน้ำที เป็น นึ เรื่อง ง เป็นราวเช็ดตูดแปรงฟันเป็นเรื่องเป็นราว อ๋อ สุด รักพี่รักมาก แต่ดีนะพอกลับมาแล้วมันเจอสิ่งมีชีวิตอยู่ในบ้านมันสดชื่นนะ ใช่ ไม่เคยบ่นเราเลย ไม่เคยว่า คน เรา ได้ยังไงมันไม่ได้ อันนี้พูดถึงหมาหรือเมียนะ บางทีเข้ามาจะเป็นไหนว่างนะ กูว่ามึงก็ไม่อยู่บ้านถ้ามึงพูดอย่างนั้นนะ ที่กูดังนะจะมีตัวยังไงได้ เพราะผมก็มีลูกชาย ลู ลู ก ก ชาย ชายตอนนี้ประมาณขวบครึ่งนะครับ โอ้ยสนุกเลย หน้าเหมือนเขาเลย กำลังน่ารัก เลย ถึงว่าตอนนี้ไปโผล่ช่องนู้นช่องนี้มันต้องหาค่าเทอมมาเนาะใกล้แล้วเตรียมหน่อย ก็ยังไงก็สนับสนุนได้ครับ เอ้ยหน้าเหมือนจริง เหมือนเลยเหมือนเขาเลย เหมือนจริง ไอ้เหี้ย ชื่อน้องลีนฮะ แล้วมีกันเหมือนเขาเป๊ะ เอ้า ไอ้เหี้ยกันลูกชาย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมโอน่าไอ้เหี้ยคอมมูนิตี้เขาแข็งแรงมากนะ ใช่ กูเพิ่งจัดงานเตะบอลไปอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหแฟนๆโอน่าแม่งแบบน่ารัก สาวก พี่มากันเยอะเลย มาเยอะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้จัดงานกันอย่างเงี้ยเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าเร็วๆนี้แหละปีนี้พี่เดือนพฤศจิกามีครับผมงานมีติ้งโอนาครั้งที่2ฮะ ครั้งแรกจัดไปที่ไหน มีติ้งจัดอยู่ที่นครนายกครับ นครนายกครับเป็นงานวูดสต็อกพี่แบบว่ามากางเต็นท์นอนได้เลย เป็นฟิลแคมป์อะไรอย่างงี้ มิวแคมป์ แล้วรอบนี้อ่ะ รอบนี้จัดในฮอลล์ครับพี่ในฮอลล์ จะเป็นฟิลเหมือนละครเวทีรอบนี้ ใช่บนฮอลล์รีคอปเตอร์บินกันปุ๊บ ไม่ใช่คนละคร แม่งแงนแล้วปวดคอไปเลยไอ้เหี้ย ในฮอลล์ เฮ้ยไอ้เหี้ยระวังใบพัดด้วยจ้ะ จัดเป็นละครเวทีสั้นๆแล้วก็มีเรื่องราวของโอฮาน่าอดีตปัจจุบันอนาคตจบด้วยคอนเสิร์ตแบบสนุกสนานเต็มที่ที่รังสิตครับผม มีสถานที่ยัง สถานที่ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ครับ แต่าเร็วๆนี้ฮะ เดี๋ยวจะเคาะให้ไวที่สุด เตรียมไว้ประมาณกี่คน กล่าวไว้มันละ2,000 ถึง 3,000พี่ ใช่ เพราะรอบที่แล้วที่จัดที่นครนายกก็อยู่ประมาณเกือบ 5,000 คน ใช่พี่แล้วผมจัด ใช่เหรอ ใช่พี่มากันเยอะมาก เกือบ 5,000เลยโอ้โห แล้วก็จัดกัน165 รอบ รอบเดียววันเดียวไอ้เหี้ย ใช่ครึ่งปีกว่า แล้วในงานมันจะมีอะไรบ้างนอกจากละครเวทีกับ ก็มี มีโคคาโคล่าอีกจานน้ำดูดจะเป็นละครเวทีเวลาประมาณ4 ชั่วโมงพี่ละครเวทีอดีตปัจจุบันอนาคตของโอฮาน่าแล้วก็มีแจกของแจกรางวัลจบด้วยคอนเสิร์ต แล้วเป็นกึ่งแฟนมีตด้วย ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะรบกวนพี่โอ๊ตด้วย ต้องมา ได้เลย พี่ทั้ง2 คนด้วย ดีทั้ง3ท่านเลยแล้ว ส กัน บายเลย น้องพี่เล่นละครเก่งมาก ยินดี เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเปิดรีอยู่ข้างหลังให้ โอเคถ้าปีนี้ก็มีเรา บัตรราคา160,000 อย่าแพงเกิน ใครจะไปดูมึง เล่นเหงาเลยนะ มีคนซื้อ4-5 คนก็รวยแล้ว ยังไม่ได้ขอดูก่อน ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่ ซึ่งที่บอกว่ามึงเป็นคนดูอนาคตเนี่ย ครับ อนาคตต่อจากเนี้ยโอฮาน่ามันจะไปเติบโตเป็นรูปแบบไหนหรือว่ามันจะทำที่อะไร คิ กั ด นต่อ ว่าไปรูปแบบไหน ถ้าเกิดปักหมุดไว้ความฝันใช่ไหมพี่ เออ ผมอยากมีตัวสนุกที่อยู่ในประเทศไทยที่ไม่ใช่แค่ที่เขารู้จักกันอ่ะ อ่า อยากให้มีโอฮาน่าแลนด์เกิดขึ้น อยากไป สีดำทั้งหมดเป็นสนุกสีดำเป็นตกแต่งไฟยินดีพี่อนาคตนะอีกประมาณสัก10,000 ปีผม เอ้ยมึงก็อยู่ไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย เอาอยากเห็น อยากทำมากกัน มันต้องเท่มากเลยอารมณ์ทวิสกอตอะ ผมเคยทำงานอยู่ ฟิล ดีมเวอร์พี่ เฮ้ยใช่หรอ ใช่ทำงานดีมเวอร์เป็นอยู่ในสโนว์มั่งอยู่ในเรือบัมมั่ง เฮ้ยจริงเหรอ ผมชอบแจ็คกิ้งอยากเป็นตัวต จาก ลก ลิง อยากเป็นตัวตลกอยากเป็นโบโซ่อะไรอย่างเงี้ย เออ เลยชอบเสียงหัวเราะรู้สึกว่าตัวเองได้รับเสียงหัวเราะแล้วมันรู้สึกดีอยากคิดว่าจะทำสวนสนุกให้เป็นอีกชื่อหนึ่งโอท่าแลนด์อยู่ในใจของทุกคนในของคนประเทศไทย หรือว่าแบบเริ่มเพราะว่าสเกลของ
สวนสนุกมันจะใหญ่ไปอาจจะเริ่มจากแบบเป็นลานกลาง นี่พี่ เป็นกิจ เป็น ก เริ่ม รร จาก มหรือเป็น ร้านอาหารโคเรอะก่อน ใช่ไหม เป็นร้านอาหารโคเรอะที่ผมมาทำการเป็นโคเรอะแอนด์บาร์ คนละอ่านนี่คือ1รายการของโอนา ใช่ครับเป็นชื่อรายการทำอาหารแล้วเอามาเป็นร้านอาหารจริงๆแต่ว่าเป็นบาร์ด้วย แต่ว่าจะจัดเป็นอีเวนต์เล็กๆสมมติเดือนจัด2 ครั้งแล้วก็ขายบัตรให้คนมานั่งดูศิลปินกันนี่จะชวนพี่โอ๊ตไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่โอ๊ต1,600แล้วก็ให้เก็บ เฮ้ย ค่าบัตร เก็บบัตรน้อยจังวะไอ้เหี้ยเก็บบัตร40,000 แบบนี้1,600 แต่กูเชื่ออะไรเหี้ยมึงชอบเงินที่สุด นั่นแหละพี่ค่อยๆต่อยอดตั้งแต่เล็กๆไปใหญ่ เฮ้ยฝากช่องหน่อยฝากช่องโอนาแล้วก็ฝากทุกช่องของแต่ละคน ๆถ้าอยากได้ความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัดนะจ๊ะเซิร์ชได้เลยจ้ะ OHANA โอฮาน่าเรามีหลายอย่างนะโอฮาน่าแฟมิลี่โอฮาน่าคลิปโอฮาน่า MC ใช่ โอฮาน่า MC คือ แยกกันด้วยเหรอ ใช่ครับผมเดี๋ยวมีจะอยู่ MC คือไม่ใช่ไมโครโฟนนะครับ ใช่ มอเตอร์ไซค์ครับ ใช่ แก๊งฮาร์เลย์ เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ช่องโอน่าก็ความบันเทิงกันแหละอย่างที่บอกไป แล้วก็ช่องส่วนตัวผมนะครับผม AO Story นะครับผมอยากรู้เรื่องราวชีวิตของผมไปเสือกได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ช่องผมช่องอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ครับช่องบ้านดำนะครับ ครับ แต่ว่าที่ทำออกมาอยู่ตลอดคือแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ The Min Collection ครับ จริง แล้วพวกเมอร์เชนไดส์ของโอฮาน่าล่ะ Ohana Shop ครับ ซื้อที่ไหนอ๋อโอฮาน่าช็อป โอฮาน่าช็อปมี เฉ เฉ พาะ พาะ ในไหนขายได้ไห ใน นวะ เพจเท่านั้นนะครับ เพจ Facebook เท่านั้น ครับ ในไลน์ในอะไรปลอมทั้งหมดเลย ใช่ หรือว่า เอาเหรอ เซิร์ช มีปลอมกันปะ เซิร์ชช้อปปี้โอ้โหพี่ผมเคยไปอุดรตลาดนัดเสื้อโอน่าเต็มราวเลย ใช่ หรอ เสื้อโอหน้า ใช่ สี เหรอ แดงเงี้ยผมไม่เคยทำ โอฮาน่าสีแดง ในช้อปปี้อีกก็มีอีกผมขายกัน700แม่งเอาไปขาย150 ไอสัตว์คอลเลคชันตุ๊จีนไง ในโอนาช็อปครับมีของพวกนี้ของโอนาหมดเลยแล้วก็มีเกมการ์ดด้วยที่ออกมาล่าสุดก็คือก ำลังเป็นกัน เกม เรียก การ์ ว่า ด ไวรัล ที่พี่โอ๊ตเคยเล่นนะครับ ไอเฮียโดเรมอนอะนะ ใช่ ทำมาเป็นบอร์ดเกม ใช่เป็นบอร์ดเกมเลยครับ ใช่ครับผมไปสั่ง เฮ้ย ซื้อกันได้นะ พี่ จ๊ะ สองคนนี้ไม่เคยเล่นนี่ เฮ้ย ยัง ไม่เคยเล่น สนใจไหมฮะ ชื่ออะไรหรอ สนใจ มัน ไหม ยัง ครับ ไงอ่ะ เอางี้นะ เล่นดี เกมไม่ค่อยน่ากลัวน่ากลัวที่เครื่องดื่มเสิร์ฟเร็ว แพ้แดก หรอ เสิร์ฟเร็วเสิร์ฟแรง หรอ เพราะว่าสมมติมึงนั่งกันเนี้ยมันจะมีน้อง 3-4 คนนั่งอยู่ข้างหลังโอ้โหแล้วมันเติมไว เติมไวเหรอ เติมไว ร่องปุ๊บมันเทเลย ตอนเริ่มอะยอมรับว่าก็ตึงๆไอ้ยังไม่ค่อยแบบสนิท เออเออ สนุกมาก เออ ตอนจบ สัก4 ช็อตสนิทเลย พี่เวงอ่ะไม่เคยด่าพี่เติร์ดด่าว่าไอ้ หรอใช่เหรอ น้ำเอเวอเรสต์มันคือน้ำเอเวอเรสต์ น้ำเอเวอเรสต์ โนแอลกอฮอล์ โอ้โห แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ วันนั้นกูยู่เลยแล้วเดี๋ยวพฤศจิกา จ้างานมีตติ้งโอฮาน่านะจ๊ะ แฟนมีตติ้ง ฝากไว้ให้เอาความใจด้วยครับผม ครับ ประเทศลังสิตนะจ๊ะมาเห็นความสนุกสนานความเติบโตของโอฮาน่าไปด้วยกัน ได้เลยครับ อุ๊ยเหตุการณ์มันเร็วมากเลยผมไม่ได้บอกภรรยาผมถ่ายรูป อะไรนี่คือต้องเช็คอิน บอกว่าทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย กลัว เราเป็นคน หร รัก อ ครอบครัว ไม่คนแบบนี้เคยมีประวัติ ใช่มันก็เลยต้องรายงาน ถูกต้อง ทำไมพี่สองคนรู้อ่ะ อ้าวไอ้เฮียก็เคยเป็นมาก่อน เคยโดนมาก่อนเหมือนกัน ไอ้เฮียถ้าสมมติว่าแบบว่าไม่มีอะไรนะ แบบว่า ก็ปล่อย ใส่ ชิล คลีนๆก็ปล่อย ปล่อยชิล ทำงาน 6-7 ชั่วโมงไม่ต้องตอบก็ได้แต่ถ้าคนมีประวัติเนี่ย ต้องมารายงานเนี่ย ต้องถ่ายรูปแล้วถึงแล้วนะเธอ นี่กูยังไม่พูดอะไรเขารู้ดีกว่ากู ไอ้เฮียพวกพี่เจ็บมาก่อน